การบรรยายเรื่องประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในวันนี้เราก็เวียนมาเป็นวาระที่2เมื่อวันพระก่อนผมได้กล่าวถึงการศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนาอย่างคร่าวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นความสำคัญของพุทธศาสนาในอินเดียว่าพุทธศาสนาในอินเดียได้มีความเจริญขึ้นแล้วก็เสื่อมไปข้อมูลเหตุอะไรเป็นสาเหตุในวันนี้ก็จะได้ดำเนินอนุสรณ์สืบต่อความในข้างก่อนคือได้บรรยายแล้วว่าในสมัยพุทธกาลเองพุทธศาสนาแพร่หลายเฉพาะในส่วนสัตว์จำกัดเฉพาะในลุ่มแม่น้ำคงคากับยมุนาพูดง่ายๆว่าเผยแผ่เฉพาะในเขตที่เรียกกันว่ามัธยมประเทศเดี๋ยวนี้แต่พอพุทธปรินิพพานให้หลังแล้ว3 ศตวรรษในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ได้เป็นผู้ตัวตั้งตัวตีในการดำเนินงานธรรมทูตซึ่งเรียกกันว่า missionary work งานเช่นนี้น่ะเกือบจะพูดได้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแรกที่ริเริ่มให้มีงาน missionary work เกิดขึ้นในโลกก่อนศาสนาใดๆแม้ศาสนาพราหมณ์จะเป็นศาสนาเก่าก่อนพุทธศาสนาก็จริงแต่ว่าศาสนาพราหมณ์หาได้เคยมีงานที่เรียกกันว่าธรรมทูตกรรมังหรืองานธรรมทูตหรืองาน missionary work เกิดขึ้นไม่จนกระทั่งในสมัยพุทธกาลเมื่อพระบรมศาสดาของเราตรัสรู้แล้วในพรรษาแรกที่ได้มีพระอรหันตสาวกเกิดขึ้นในโลกแล้ว60 รูปณแขวงเมืองราชคฤห์พระองค์ได้เปล่งสิงหนาฏในท่ามกลางพระอรหันตสาวก60 รูปว่าจารถภิกขเวจาริตังบหุชนะสุขายะบหุชนะหิตายะโลกานุกัมปายะอัฏฐายะหิตายะเดวามนุษสานัมแปลโดยใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงจาริกไปจงเที่ยวไปเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะประชาชนหรือมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ที่มีธุลีในดวงตาเบาบางก็ยังมีอยู่ปัจในโลกนี้จะพึงเสื่อมจากผลอันควรได้ถ้าหากว่าไม่ได้สดับพระสัทธรรมแม้เราเองก็กำลังจะไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคมด้วยพุทธดำรัสชนิดที่เป็นทั้งอ้อนวอนไปในทีชนิดที่เป็นทั้งคำบัญชาไปในทีนี่เองที่ทำให้เกิดขบวนการในการเผยแผ่สันติธรรมเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นกระผมจึงสามารถเป็นอย่างเป็นปากได้ว่างานมิชชันนารีเวิร์คหรืองานแผ่สันติสุขในเรื่องที่ธรรมทูตกรรมนั้นพุทธศาสนาของเราเป็นศาสนาแรกที่ได้ทำให้มีขึ้นคราวนี้ในสมัยพุทธกาลเนื่องจากการเผยแผ่ยังจำกัดอยู่ในขอบเขตดังที่กล่าวมาการเผยแผ่ในรูปในต่างประเทศนั้นยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในสมัยพระเจ้าอโศกจึงได้มีการเผยแผ่ศาสนาพุทธในนานาประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราก็ได้รับพุทธศาสนาในตอนนี้พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบประวัติไว้บ้างเพราะว่าเป็นผู้ที่สร้างบุญคุณอย่างใหญ่หลวงต่อพุทธศาสนาถ้าเราได้มีจักรพรรดิองค์นี้แล้วเราก็ควรจะพูดได้ว่าพุทธศาสนาเราก็ไม่มีโอกาสเป็นศาสนาของโลกพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นมีชีวประวัติที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าพระองค์กำเนิดในราชวงศ์โมริยวงศ์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่3ของราชวงศ์โมริยะซึ่งเป็นปฐมวงศ์ชื่อว่ากันทรคุตแล้วก็กษัตริย์องค์ที่2ชื่อว่าพิมพิสาระมาถึงพระเจ้าอโศกเป็นองค์ที่3พระเจ้าอโศกนั้นมีพระพันดามากมายเหลือเกินที่เกิดร่วมสนุกคนหนึ่งบ้างไม่ได้ร่วมสนุกคนหนึ่งบ้างแล้วก็ผู้ที่พระราชบิดาหมายมั่นพระไทยที่จะให้เป็นรัชทายาทนั้นไม่ใช่อโศกแต่ว่าเป็นพระเทพโอรสองค์ใหญ่ซึ่งเป็นนามว่าพุทธิมะแต่พระเจ้าพุทธิมะพระองค์นี้เป็นเจ้าชายที่อ่อนโยนสุภาพเป็นเกินไปผิดกับพระราชอนุชาคืออโศกซึ่งเป็นผู้ที่กล้าเป็นนักรบที่แกร่งกล้ามาตั้งแต่ก่อนเสวยราชเวลาที่พระชนกไปชนน่ะพระเจ้าอโศกนั้นคืออุปราชครองแว่นแคว้นอวันตีในภาคตะวันตกของอินเดียพอพระชนกเตรียมจะพิมพ์คดอโศกราชกุมารพร้อมกับความร่วมมือร่วมใจของเสนาบดีที่ว่ารัชคุตอมาตย์ได้ร่วมกันกระทำรัฐประหารขึ้นโดยกรมประชาธิปไตยขาเสียเวลานั้นพระเจ้าอโศกยังไม่ได้เป็นชาวพุทธแต่ยังเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์กับศาสนาอาชีวกะตามพระราชมารดาและพระราชบิดาคือพระราชบิดาเป็นพราหมณ์เป็นพระราชมารดานั้นเป็นสาวิกาในศาสนาของพวกอาชีวกะและพวกชีเปลือยเพราะฉะนั้นเมื่อจัดการกับพระเจ้าผาแล้วอโศกจะต้องปราบจลาจลภายในประเทศยุ่งยากอยู่อีกถึง4 ปีเต็มๆจนกระทั่งในเสวยราชสมบัติ
หลังจากที่ทรงพระชนพระเชษฐาแล้ว4 ปีเพราะเหตุนั้นในศิลาจารึกต่างๆของสมัยพระเจ้าอโศกเราจะอ่านค้นพบประวัติรายละเอียดเกี่ยวกับการงานที่พระองค์ได้ทำมามากมายเหลือเกินศิลาจารึกเหล่านี้ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียในกองโบราณคดีได้ขุดพบทั่วประเทศอินเดียแล้วกว่า40 หลักด้วยกันและเข้าใจว่าที่ยังหาไม่พบและกำลังจะขุดพบกันเรื่อยๆยังมีอีกมากมายทั่วประเทศทีเดียวลักษณะศิลาจารึกนั้นโดยมากสลักอยู่บนเสาหินซึ่งอาบน้ำยาชนิดหนึ่งให้มีเงาวับคล้ายๆสีปีกแมงทับหรือไม่ก็เป็นสีปีกอย่างกระเบื้องเคลือบในปัจจุบันนี้แล้วอักษรที่ใช้จารึกก็เป็นอักษร2 อย่างเรียกว่าอักขระพราหมณีอีกอย่างเรียกว่าอักขระขาโรถี2 อย่างด้วยกันอักขระพราหมณีกับอักขระขาโรถีซึ่งเป็นอักขระอินเดียโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้ค้นพบกันขึ้นและก็ใช้คำจารึกนั้นเป็นถ้อยคำภาษาบาลีเป็นถ้อยคำมคธแต่เป็นมคธรุ่นเก่าแก่มากนอกจากจารึกตามเสาเหล่านี้แล้วกองโบราณคดียังค้นพบตามหินผาต่างๆตามถ้ำต่างๆกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการประมวลชีวประวัติและผลงานของจักรพรรดิที่มีบุญคุณต่อพุทธศาสนาอย่างใหญ่หลวงองค์นี้เราจึงมีโอกาสศึกษาละเอียดทุกแง่ทุกมุมเกิดจะพูดได้ว่ามูลเหตุที่พระเจ้าอโศกมาเลื่อมใสพุทธศาสนาก็เกิดจากผลแห่งการทำสงครามประหัตประหารชีวิตมนุษย์อย่างอเนกอนันตังคือในปีที่8หลังจากที่พระองค์ทำราชาภิเษกแล้วพระองค์ได้รบชนะกองทัพอริราชศัตรูทั่วทุกด้านแดนต่างๆจนกระทั่งเสด็จกรีธากองทัพใหญ่มาตีแคว้นกลิงคราชแคว้นกลิงคราชท่านทั้งหลายได้อ่านวรรณคดีชาดกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเวทสันดรชาดกท่านคงจะขึ้นใจได้ดีว่าแคว้นกลิงคราชสำคัญอย่างไรกลิงคราชปัจจุบันได้แก่โอริสาแคว้นเรียกว่าแคว้นโอริสาอยู่ทางอินเดียตอนใต้ถัดจากมคธลงมาปัจจุบันเรียกโอริสาในโบราณเรียกว่ากลิงคราชมีเมืองหลวงชื่อว่าพันตปุระแคว้นกลิงคราชเป็นแคว้นที่ต่อต้านกองทัพแสนยานุภาพของจักรพรรดิอโศกอย่างเหนียวแน่นที่สุดเพราะฉะนั้นอโศกจึงต้องทุ่มเทรีพลสกุลไกรเพื่อจะเผด็จศึกในแคว้นนี้และในที่สุดในการที่ทรงทุ่มเทรีพลสกุลไกรเพื่อจะเผด็จศึกนี้เองโดยทรงประหัตประหารชีวิตของประชาชนต่อหน้าพระพักตร์ถึง100,000 เศษและผลแห่งการทำสงครามครั้งนี้ก็นำมาซึ่งความสลดสังเวชใจอย่างใหญ่หลวงต่อจักรพรรดิองค์นี้พระองค์ได้กล่าวในศิลาจารึกว่าหลังจากข้าได้ราชาภิเษกได้8 ปีข้าได้กรีธากองทัพใหญ่ไปสู่กลิงคราชเพื่อจะปราบดาวดัปกรทั้งหลายให้พ่ายแพ้ในท่ามกลางสงครามและสมรภูมิกลิงคราชนี้เองทหารของข้าได้ประหัตประหารชีวิตผู้คนสมณะชีพราหมณ์เด็กทารกและผู้หญิงที่มีอาวุธต้องตายไปต่อหน้าต่อตาจำนวนกว่า100,000 คนและประชาชนมากหลายที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากผลแห่งการรบครั้งนี้หลังจากนั้นข้าก็มีความสลดสังเวชใจสิ่งที่ประทับใจในตัวข้าก็คือว่าความจำสวนสลดความทูลพระเวทความร่ำไห้ในท่ามกลางหยาดน้ำตาของบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่พ่ายแพ้ในสงครามหลังจากนั้นข้าก็มุ่งทำใคร่ทำมุ่งแนวไปหาธรรมข้าตระหนักแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากอาวุธไม่ได้มาจากอำนาจแต่ชัยชนะที่แท้จริงนั้นต้องมาได้จากธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นชัยชนะที่สูงสุดเพราะฉะนั้นข้าจึงมุ่งต่อธรรมวิทัยแทนที่จะมุ่งยุทธวิทัยเพราะข้าตระหนักแล้วว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ทั้งในโลกนี้และโลกหน้านั้นจะต้องชัยชนะจากธรรมหาใช่อาธรรมหรือโดยยุทธวิธีใดๆไม่หลังจากผลแห่งการทำสงครามครั้งนี้พระเจ้าอโศกก็ได้เลือกศาสนาต่างๆศึกษาศาสนาต่างๆที่มีในอินเดียเพื่อที่จะพยายามประมวลเอาสาระในศาสนาที่ดีที่สุดมาเป็นศาสนาประจำใจของพระองค์และผลก็คือทรงเลือกเอาพุทธศาสนาพระองค์ได้ประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะในปีที่8หลังสงครามกลิงคราชแล้วไม่นานแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้สร้างระบบการปกครองด้วยระบอบที่เรียกกันว่าธรรมาธิปไตยคือว่าลักษณะอธิปไตยนั้นพุทธศาสนาเราจัดเป็น3 อย่างดังพุทธดำรัสในบาลีสิกขนิบาตอังคุตรนิกายพุทธดำรัสมีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอำนาจทั้งหลายในโลกนี้มี3 อย่างนะภิกษุคือประการที่1ที่เรียกกันว่าอัตตาธิปไตยถือตนเป็นใหญ่อย่างหนึ่งอำนาจอย่างที่2ที่เรียกกันว่าโลกาธิปไตยถือโลกเป็นใหญ่อย่างหนึ่ง
อำนาจอย่างที่สามที่เรียกกันว่าธรรมาธิปไตยหรือความถูกต้องชอบธรรมตามทำนองครองธรรมเป็นอำนาจนี่อย่างหนึ่งสามประการนี้ในอำนาจทั้งสามประการนี้ตถาคตสรรเสริญธรรมาธิปไตยอย่างเดียวเพราะว่าธรรมาธิปไตยนั้นจะให้ผลคือความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้านี่มีพุทธดำรัสในบาลีสุกนิบาตอังคุตระนิกายก็อธิปไตยสามอย่างนี้เราจะอธิบายอย่างไรถ้าเราจะอธิบายกันอย่างง่ายๆโดยเอาชีวิตบุคคลมาเป็นเครื่องวัดลักษณะการที่เรียกว่าอัตตาธิปไตยมีตนเป็นใหญ่นะคืออย่างไรพระอัจฉริยะอาจารย์ท่านแก้ว่าเช่นคนทำบุญทำกุศลปรารภตนเองเป็นใหญ่มาปรารภตนว่าโอ้นี่เนาะเราเนี่ยจะต้องในชีวิตของเราตกระกำลำบากยากเข็นทุกวันนี้นะก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำทานไม่ได้เจริญศีลขาดศีลขาดทานวิญญาณกิริยาเราไม่ได้ทำมาเราปัจจุบันภพจึงต้องตกระกำลำบากอย่างนี้พอปรารภถึงสุดทุกข์ของตัวเองแล้วไปทำบุญเข้าอย่างนี้เรียกว่าอัตตาธิปไตยถือตนเป็นใหญ่ประการหนึ่งโลกาธิปไตยยกตัวอย่างเช่นปรารภหมู่เช่นว่าเราเป็นหมู่เป็นใหญ่ในหมู่ประชาชนหรือเป็นหัวหน้าของหมู่คณะเขาเข้าวัดฟังธรรมเราก็ต้องเข้าตามเขาถ้าไม่เข้าตัวหมู่คณะจะตำหนิติเตียนหรือการที่ทำบุญเพื่อจะเอาเกียรติเช่นว่าเราต้องการสุขยศชื่อเสียงเราก็ทำไปอาศัยการทำบุญเนี่ยเป็นการคล้ายๆวันแรกมาซึ่งเกียรติซึ่งกิตติยศซึ่งความนิยมอย่างนี้เรียกว่าโลกาธิปไตยปราลบโลกเป็นใหญ่ปราลบโลกเป็นใหญ่ข้อเห็นแต่หมู่เห็นแต่คณะเมื่อหมู่เมื่อคณะเขาทำกันเราไม่ทำก็จะเป็นการนอกรีดนอกหมู่นอกคณะไปเราก็จำเป็นต้องทำตามหมู่ทำตามคณะอย่างนี้เรียกว่าโลกาธิปไตยส่วนธรรมาธิปไตยนั้นเป็นข้ามกับสองอย่างคือปราลบความถูกต้องตามเหตุผลทำความดีเพื่อความดีไม่ใช่ทำความดีเพื่อแลกสวรรค์วิมานไม่ใช่ทำความดีออกให้กระตังขอทานไปบาทหนึ่งก็อธิษฐานบอกให้มีนางฟ้าแสนนางเป็นบริวารบนสวรรค์หรือว่าทำบุญไปบาทหนึ่งอธิบายให้รู้เรื่องพันล้านในอนาคตเราทำบุญเพราะเห็นทำความดีเพื่อเห็นแต่ความดีไม่ได้ทำความดีเพื่อเห็นแต่ตัวเองหรือทำความดีเพื่อเห็นแต่หมู่ว่าหมู่เขาว่าดีก็ต้องทำตามเขาอย่างนี้การทำความดีเพราะปราลบในตัวความดีเองทำด้วยความเมตตากรุณาทำด้วยความรู้สึกอยากจะสงเคราะห์อนุเคราะห์อย่างนี้เป็นธรรมาธิปไตยเป็นการปราลบต่อเหตุผลความถูกต้องทำนองครองธรรมเป็นใหญ่สามประการในสามประการนี้ดีทั้งนั้นนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าดีกรีของความดีน่ะมีแก่อ่อนต่างกันธรรมาธิปไตยน่ะดีครบ100%ส่วนไอ้อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยน่ะดีกรีหย่อนลงมาหน่อยไม่ใช่ไม่ดีเลยการทำความดีอะไรก็ตามถ้าหากว่าไม่จะปราลบตนก็ตามปราลบโลกก็ตามปราลบธรรมะก็ตามมันก็ดีทั้งนั้นแต่ว่ามีดีเปอร์เซ็นต์ของความดีน่ะมีอ่อนแรงกว่ากันถ้าจะเปรียบง่ายๆว่าการทำความดีด้วยอัตตาธิปไตยเป็นใหญ่กับโลกาธิปไตยเป็นใหญ่ก็เทียบกับทางอภิธรรมที่เรียกกันว่าการทำความดีชนิดที่เป็นญาณวิปยุตไม่ประกอบด้วยญาณะคือความฉลาดเป็นการทำความดีด้วยธรรมาธิปไตยเป็นใหญ่นั่นเป็นการทำความดีชนิดที่เป็นญาณสัมปยุตประกอบด้วยญาณะคือความรู้แจ้งเห็นจริงเมื่อพิจารณาเห็นได้จริงทำอย่างนี้มันแตกต่างกันอย่างนี้มันก็ชื่อว่าเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นในสามประการนี้แหละครับพระเจ้าอโศกได้ทรงเลือกเอาหลักธรรมาธิปไตยมาประยุกต์กับการปกครองสร้างจักรวรรดิอันร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นในครั้งนั้นระบบการปกครองแบบธรรมาธิปไตยเนี่ยของพระเจ้าอโศกมีอะไรบ้างประการแรกได้ทรงตรัสเล่าไว้ในศิลาจารึกว่าประชาชนทั้งหลายเป็นลูกของข้าปรารถนาให้ประชาชนอันเป็นลูกของข้ามีความสุขกายสบายใจกินอยู่อุดมสมบูรณ์ฉันใดข้าขอส่งความต้องการของข้านี้ไปให้แก่บรรดาเจ้าเมืองข้าหลวงทั้งหลายทั้งปวงในรัชสีมามณฑลของข้าขอให้มันทั้งหลายผู้ได้รับองค์การของข้าแล้วจงประพฤติต่อราษฎรทั้งปวงเหมือนหนึ่งประพฤติต่อลูกของข้าเช่นกันทรงรับสั่งตักเตือนพวกเจ้าบ้านผ่านเมืองว่าให้ถือราษฎรทั้งหลายในปกครองเหมือนลูกของพระเจ้าอโศกข้าหลวงคนใดเจ้าเมืองคนใดปฏิบัติผิดชอบต่อทำนองครองธรรมแล้วก็ให้ถือกับว่าเท่ากับประพฤติผิดชอบต่อพระโอรสธิดาของพระองค์เหมือนกันแล้วก็อันดับที่สองทรงตั้งอำมาตย์เรียกว่าธรรมมหาอำมาตย์เป็นผู้ที่ควบคุมการประพฤติศีลธรรมของข้าราชการกับประชาชนในข้อนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงในสมัยหนึ่งในประเทศไทยเรามีเจ้าหน้าที่ข้าราชการแผนกวัฒนธรรมพยายามไปเผยแผ่วัฒนธรรมทางด้านศาสนากับประชาชนอบรมศีลธรรมกับประชาชนการประพฤติอย่างนี้เนี่ยก็ตรงกับหลักธรรมาธิปไตยของพระเจ้าอโศกที่ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้วนี่ในพระเจ้าอโศกได้ทรงทำมาแล้ว
ตั้งเจ้าหน้าที่ข้าราชการผู้ใหญ่แผนกวัฒนธรรมขึ้นเรียกกันว่าธรรมะมหาอมาตย์ตำแหน่งธรรมะมหาอมาตย์ตำแหน่งธรรมะมหาอมาตย์นี้มีหน้าที่คอยตรวจตราความประพฤติศีลธรรมของประชาชนและข้าราชการคนใดคอร์รัปชันก็หน้าที่ธรรมะมหาอมาตย์จะส่งรายงานโดยตรงมาที่พระเจ้าอโศกไม่ต้องผ่านใครๆทั้งหมดส่งโดยตรงรายงานมาโดยเฉพาะเลยแล้วพระองค์จะเรียกคดีมาพิจารณาตัดสินโดยตรงเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องกลัวอิทธิพลว่าจะถูกทางเรื่องเหนือเขากดดันกดขี่หรือว่ายับยั้งเรื่องราวไม่ให้ถึงผู้ใหญ่เหนือขึ้นไปไม่ต้องกลัวเพราะว่าธรรมะมหาอมาตย์นี้เป็นผู้ที่ตรวจราชการต่างประเทศกันพร้อมกันนั้นก็เป็นผู้ที่อบรมศีลธรรมและวัฒนธรรมกับประชาชนไปในตัวทั่วราชอาณาจักรธรรมะมหาอมาตย์นี้ส่งไปเป็นคณะกำกับทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกหมู่บ้านทั่วราชอาณาจักรไปหมดมีหน้าที่ส่งเสริมศีลธรรมอบรมศีลธรรมแล้วก็ประพฤติศีลธรรมเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนดูด้วยนี่เป็นข้อ2ข้อ3ทรงประพฤติธรรมด้วยพระองค์เองเป็นตัวอย่างในที่ศิลาจารึกเล่าว่าแต่ก่อนนี้ราษฎรทั้งหลายในจักรวรรดิของข้าจะได้ยินแต่เสียงยุทธเพรีรัวอยู่ทุกคืนทุกวันครั้นมาบัดนี้สิจำเดินตั้งแต่ข้ามุ่งทำสิ่งทำใคร่ทำแล้วเสียงยุทธเพรีเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปทุกคนทุกแห่งราษฎรของข้าจะได้ยินแต่เสียงธรรมเพรีแทน